Om Jnana-timirandasya Jnananjana-shalakaya Chaksurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're going through Krishna book. This evening we're on chapter number 5. The title is The Meeting of Nanda and Vasudeva. อาทิตย์นี้เราก็อ่านต่อจากหนังสือพระกฤษณานะคะบทที่5หัวข้อว่านันดาพบปะวาสุเดฟ So we heard how Vasudeva had brought his child, the boy, over to the home of Nanda Maharaj and exchanged it for the girl. เราก็ได้ยินเรื่องราวของตอนที่วาสุเดฟนะคะได้เอาบุตรของตนเนี่ยมาเปลี่ยนกับบุตรธิดาบุตรสาว And this way Vasudeva went back to Kamsa's prison, and when Kamsa heard that Devaki had delivered a child, Kamsa came to kill the child. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคำสักก็จะได้รับข่าวนะคะว่าเดวกีเนี่ยให้กำเนิดแก่บุตรแล้วและหลังจากนั้นเขาก็จะมาเอาบุตรไปเพื่อที่จะพยายามฆ่านะคะแต่เป็นบุตรธิดา But when Kamsa tried to kill the child, the baby rose up into the air and took the form of Mother Durga. แต่ตอนที่ขณะที่คำสักพยายามจะฆ่าเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กน้อยนะคะก็ได้หลุดออกมาหลุดจากมือไปแล้วก็เป็นได้ถือในร่างของพระแม่ดูรกาก็ได้ปรากฏในร่างของพระแม่ดูรกา Now, demons like Kamsa, they always worship the demigods, and he was a devotee of Durga. So when he saw his sister that his sister's child was Durga, he became very changed, and he gave respect to his sister. พอคนอย่างคำสาใช่ไหมคะสิ่งที่เขาหรือเทพเจ้าที่เขาบูชาเนี่ยก็คือพระแม่ดูรกาใช่ไหมคะพอพระแม่ดูรกาเนี่ยเขาก็จะพอเขาเห็นว่าพระแม่องค์ที่เขาบูชาเนี่ยปรากฏต่อหน้าเนี่ยเขาก็รู้สึกอยากจะ At that time he released Vasudeva and Devaki from his prison. He let them go free. และหลังจากนั้นเนี่ยคำสาก็จะรู้สึกสำนึกได้นะคะแล้วก็จะรู้สึกถึงความเป็นพี่ชายของเดวกีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเขาจะรู้สึกผิดแล้วเขาก็จะให้ให้เดวกีเนี่ยออกไปจากคุกได้ But then the next day Kamsa met with all his demon friends, and the demon friends were not happy about everything. แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยคำสาก็จะได้พบปะกับเพื่อนฝูงที่เป็นมารของเขาทั้งหลายนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้พูดไปในสิ่งที่เขาทำเนี่ยปรากฏว่าคนเหล่านั้นเพื่อนของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยชื่นชมหรือชื่นชอบ Because when Mother Durga rose into the air, she told Kamsa that
Kamsa, you're a fool. The child who's going to kill you is already born, and you cannot kill me. เพราะว่าตอนที่พระแม่ดูรกานะคะทรงหลุดออกไปจากมือแล้วทรงปรากฏเนี่ยพระนางทรงกล่าวว่าเจ้าคำสานาโง่เจ้าไม่รู้หรอกว่าบุตรที่จะมาสังหารเจ้าในอนาคตเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว So when Kamsa told this to all the demons said, then we will kill all the young children born in the last 10 days. พอคำสาพูดแบบนี้ให้กับเพื่อนที่เป็นมารฟังใช่ไหมคะทุกคนก็บอกว่าโอเคงั้นสิ่งที่เราควรทำต่อไปก็คือเราควรที่จะสังหารเด็กทุกคนที่เกิดวันที่ผ่านมาแล้วดู Archana? Yes, Gurudev. Okay, I mute her. Yeah, please. Although Krishna was born to Vasudeva and Devaki, Vasudeva had brought baby Krishna over to the home of Nanda Maharaj and taken the baby girl who Yashoda had given birth to. ถึงแม้ว่าคริชนาเนี่ยจะเกิดกับวาสุเดฟใช่ไหมคะเกิดที่วาสุเดฟและเดวกีเนี่ยแต่หลังจากที่พระองค์ทรงประสูติเนี่ยก็ได้เกิดการแลกเปลี่ยนนะคะกับลูกของนันดามหาราชและก็คุณแม่ยโสดา So Krishna was actually the son of Vasudeva and Devaki, and Kamsa wanted to kill that child, but he didn't know where it was. เพราะฉะนั้นคนที่คำสาอยากจะสังหารหรืออยากจะฆ่าก็คือคริชนาที่เกิดจากวาสุเดฟและเดวกีนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือคำสาเนี่ยหาไม่เจอแล้วว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่ไหนและเขาหายไปไหน And Kamsa thought Vasudeva and Devaki's child was the girl who had become Durga. แต่สิ่งที่คำสาคิดก็คือลูกของวาสุเดฟกับเดวกีเนี่ยคือเป็นลูกสาวแล้วก็พอเขาจะฆ่าก็กลายเป็นพระแม่ดุร์กา So Nanda Maharaj has Krishna in his home as the child, and he thinks this child is Mother Yashoda's child. แล้วนันดามหาราชนะคะที่มีลูกอยู่ที่บ้านเป็นคริชนาเนี่ยเขาก็คิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นลูกที่เกิดโดยคุณแม่ยโสดา So he had a very nice birth ceremony for Krishna. แล้วก็มีการจัดงานนะคะจัดงานวันเกิดของคริชนาอย่างดีมาก And when everybody in Vrindavan heard that Mother Yashoda had given birth to a male child, they were all very happy, and many people came to their house to see the child. เพราะฉะนั้นพอทั่วทั้งหมู่บ้านเนี่ยได้ทราบข่าวว่าคุณแม่ยโสดาเนี่ยให้กำเนิดบุตรชายใช่ไหมคะทุกคนก็มาร่วมงานเพื่อแสดงความยินดี So Nanda Maharaj was not so young. He was a little bit older, and Mother Yashoda also was not so young. So they were very lucky to have a child. And usually to get a male child is not possible if you're older. เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยทั้งคุณแม่ยโสดาและนันดามหาราชนะคะทั้งคู่เนี่ยมีอายุค่อนข้างมากแล้วเวลาสูงอายุแล้วใช่ไหมคะในการที่จะมีลูกเนี่ยมันก็จะยากแต่ว่านี้เนี่ยด้วยความโชคดีไม่ใช่แค่มีลูกแต่ว่ามีลูกที่เป็นผู้ชายเนี่ยซึ่งมันยากไปกว่าอีกแต่ว่าทั้งคู่ก็ได้รับสิ่งนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่น่ายินดีปรีดามาก So people were really happy when they heard that Mother Yashoda had given birth to a male child. เพราะฉะนั้นเวลาเขาได้ยินข่าวนี้กันใช่ไหมคะผู้คนเนี่ยก็เลยดีใจมากสำหรับพวกเขาทั้งสอง So Nanda Maharaj got the astrologer to come to their home. He's a Brahmana, and he does the birth ceremony. แล้วก็นันดามหาราชนะคะก็ได้จัดงาน
พิธีจะเป็นพิธีจัดงานวันเกิดของลูกใช่ไหมคะก็ได้ให้นักโหราศาสตร์เนี่ยมาด้วยนะคะมาร่วมพิธีแล้วก็เพื่อที่จะมาทำนายอนาคตของเด็ก Yeah, in the Vedic culture, there's many different ceremonies which they perform when the child is born. ตามระบบพระเวทนะคะจะมีหลายพิธีมากที่คนเนี่ยจะปฏิบัติเวลาที่มีเด็กเกิด One of the things they do is everybody will take bath and put on very nice clothes and decorate themselves with ornaments, and then they'll come before the child. สิ่งที่เขาจะทำอย่างหนึ่งก็คือเขาจะอาบน้ำนะคะอาบน้ำแล้วก็แต่งกายสุภาพสวยงามแล้วก็จะใส่เครื่องประดับนะคะแล้วก็จะมาหาเด็กจะมาอุ้มเด็ก And at that time the astrologer will tell about the future of the child because the astrologer can calculate what will be the behavior, what will be the nature, the qualities of the child. แล้วก็นักโหราศาสตร์นะคะเขาก็จะคำนวณโดยดูดวงดาวแล้วก็ดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยแล้วก็จะบอกถึงอนาคตของเด็กว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะทำอะไร So Nanda Maharaj and all the members of the family dressed nicely and they came and sat down in front of the baby. เพราะฉะนั้นทางครอบครัวของนันดามหาราชเลยนะคะทุกคนก็แต่งกายสวยงามนะคะแล้วก็พร้อมที่จะแล้วก็นำเด็กเนี่ยมาเพื่อที่จะให้พราหมณ์ท่านเนี้ยทำนาย And they had many Brahmins come to recite different mantras to create auspiciousness. แล้วก็เรียกพราหมณ์นะคะมาหลายคนเลยเพื่อที่จะให้มาแล้วก็สวดบทมนต์พระเวทนะคะเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล And they worship all the demigods also at this occasion. แล้วก็มีการบูชาเหล่าเทวดาด้วยในงานนี้นะคะ And they worship all the forefathers of the family. แล้วก็มีการบูชาบัมพบุรุษด้วยเช่นกัน And at that time Nanda Maharaj gave charity because his wife has delivered a child, so he's very happy. So he gave 200,000, means 2 lakh cows. He gave them in charity to the Brahmanas. แล้วก็นันดามหาราชนะคะก็มีความดีใจมากนะคะที่ได้ลูกชายใช่ไหมคะก็เลยทำทานนะคะทำทานโดยการแจกวัว 200,000 ตัวนะคะเป็นทานให้กับพวกพราหมณ์ And these cows were all decorated with nice silk cloth and ornaments of different minerals like gold and silver. แล้วก็วัวแต่ละตัวนะคะก็มีการตกแต่งอย่างดีโดยมีเครื่องประดับใส่ให้นะคะแต่ละตัวมีทองเป็นเครื่องประดับแล้วก็ถวายให้เป็นทาน And then he would give the brahmanas, as well as giving cows, he would give a lot of grain like rice or wheat. แล้วก็ไม่ใช่แค่การให้วัวเป็นทานนะคะก็ยังมีการให้ข้าวสารอาหารแห้งอีกด้วย And he would decorate everything with ornaments and cloth, nice cloth. แล้วก็ให้เสื้อผ้าด้วยนะคะให้เสื้อผ้าไปด้วย So you see, in the time of Lord Krishna, people who were doing agricultural work, like taking care of the cows and cultivating the land, they were very wealthy. เราสามารถเห็นได้นะคะในสมัยคริชนาเนี่ยบุคคลที่ทำงานเป็นแบบว่าดูแลวัวมีดูแลสวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพวกนี้เนี่ยเขาจะมีเงินและมีฐานะค่อนข้างดี Nowadays, if you see people who work in the farming, then they don't even have good cloth, they just have old cloth, and they don't have anything, any wealth. Everything is so degraded now in the Kali Yuga. แต่ในกาลยุคนี้ใช่ไหมคะเราสามารถเห็นได้ว่าคนที่เป็นชาวนาหรือว่าคนที่ทำพวกฟาร์มใช่ไหมคะเขาจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้าดีๆใส่หรือว่าอาจจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยมากขนาดนั้น But in the times of Lord Krishna, the farmer and the people taking care of the cows and growing the crops, they were the real wealthy people.
แต่ว่าในสมัยคริชนาเนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยว่าบุคคลที่ทำงานตรงนี้ใช่ไหมคะบุคคลที่ทำสวนทำเป็นดูแลวัวเนี่ยพวกนี้เขาจะมีสมบัติใช่ไหมคะเยอะมากแล้วก็จะดูเป็นคนร่ำรวยมีเสื้อผ้าดีๆใส่ So in the Vedic culture, when someone has some wealth, or when they have something valuable, they have to purify it. ในในตามหลักพระเวทใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีสมบัติอะไรมีทองอะไรอย่างนี้เขาจะต้องทำให้สิ่งนั้นเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น Just like if you have wealth, Nanda Maharaj had some wealth, so he gave cows and he gave gold and charity to the brahmanas. เหมือนกับนันดมหาราชที่ท่านเนี่ยมีสมบัติค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะท่านก็เลยทำทานโดยถวายวัวให้กับพวกพราหมณ์เยอะแยะมากมาย And by giving grain in charity to the brahmanas, that's for the benefit of the new baby. และการถวายพวกข้าวสารอาหารแห้งให้กับพราหมณ์ใช่ไหมคะทำให้อันนั้นเนี่ยเป็นการเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่เด็กที่มาเกิด We are always living in a contaminated condition of life. Nowadays, we're always contaminated. ชีวิตที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะคะหรือชีวิตที่เรามีใช้อยู่ปัจจุบันเป็นชีวิตที่ถูกพันธนาการ So we have to purify our life by taking bath and cleansing the body inside and outside. เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ตัวเราเองเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นโดยการอาบน้ำทั้งภายในและภายนอก We have to do austerities, we have to worship the Lord, and we have to give charity. เราต้องปฏิบัติความเพียรเราต้องบูชาพระเจ้าแล้วก็เราต้องให้ทานด้วย Of course, we can only give charity if we have some wealth. If we don't have any wealth, we're not expected to give charity. การให้ทานก็ถือว่าเป็นการดีและสิ่งสำคัญนะคะแต่ว่าเราจะต้องมีพอในการที่จะให้ด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่มีก็ไม่เป็นไร But we can purify ourselves by studying the scriptures like the Veda. แล้วเราก็สามารถทำให้ตัวเราเองบริสุทธิ์ขึ้นได้โดยการศึกษาคัมภีร์พระเวท So by birth we're all Sudra, but we can become purified, we can become twice born. การเกิดของเราใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยเกิดมาเป็นซูตราทั้งหมดแต่ว่าเราเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ขึ้นได้โดยการเกิดครั้งที่สอง If we get initiation from a qualified teacher and he trains us, then we can become a brahmana. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้รับการอุปสมบทจากพระอาจารย์ที่เชื่อถือได้ใช่ไหมคะแล้วท่านเนี่ยก็จะสอนเราให้ความรู้ทิพย์กับเราในลักษณะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้และทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ And the brahmana can go on to become a devotee or a Vaishnava, which is higher than a brahmana. บรามณะนะคะยังไม่ถือว่าเป็นวรรณะที่สูงสุดวรรณะที่สูงไปกว่าบรามณะก็คือการเป็นสาวกขององค์พระควานหรือเป็นวัชนวะ So there were many brahmanas came for Krishna's birth ceremony, and they were all chanting different mantras. เพราะฉะนั้นก็มีพราหมณ์นะคะมาพิธีงานวันเกิดของคริชนาเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วทุกคนเนี่ยก็สวดมนต์จากมนต์จากพระเวทอยู่ And then some people were singing, and some were playing on bugle, on the bugle. You know, it's a bugle. It's like a trumpet. แล้วก็ผู้คนนะคะก็พิธีก็มีทั้งพราหมณ์สวดมนต์ก็มีนักร้องเพลงนักดนตรีก็ตีนะคะแล้วก็มีเป่ามีอุปกรณ์เครื่องเป่า So when they were doing the ceremony for the birth of Krishna, there were so many nice loud vibrations that you could hear the vibrations of the mantras, and the music could be heard all over the land of Nanda Maharaj. Nanda Maharaj has a lot of land, but you could hear coming from the house. You could hear all the mantras, all the sound. แล้วก็คลื่นเสียงนะคะคลื่นเสียงที่ได้
อยู่ในงานวันนี้ที่ในบ้านของนันดามหาราชที่ท่านจัดใช่ไหมคะปรากฏว่ามันดังแล้วมันก็ไปทั่วแบบจากพื้นที่ข้างนอกเนี่ยก็สามารถได้ยินได้บ้านของนันดามหาราชเนี่ยนันดามหาราชเป็นบุคคลที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็ทุกคนสามารถได้ยินได้ They did a lot of decoration in preparation for the festival. แล้วก็มีการตกแต่งนะคะตกแต่งพิธีสถานที่เนี่ยเยอะมาก They put flags everywhere and decorated mango leaves around the place. ได้มีการตกแต่งโดยการมีธงนะคะแล้วก็มีใบมะม่วงนะคะซึ่งถือว่าเป็นใบที่เพิ่มความเป็นสิริมงคล And they put paintings everywhere, different beautiful paintings hang on the walls. แล้วก็มีการภาพวาดนะคะก็มีการแขวนตามกำแพงต่างๆเป็นการตกแต่ง And even the cows and the bulls and the calves, they were all decorated. แล้วก็ทั้งวัวนะคะลูกวัวทั้งหลายเนี่ยก็ได้รับการตกแต่งอย่างดี And they were painted with different colors on them. แล้วก็มีสีด้วยนะคะได้ทาสีเป็นการตกแต่งพวกเขา And some of them had garlands of peacock feathers, and some of them were covered with cloth and different necklaces. แล้วก็บางคนเนี่ยก็ได้ใช้สีใช่ไหมบางคนก็มีสร้อยคอนะคะสร้อยคอเป็นมุกสร้อยคอเป็นเครื่องประดับเป็นอัญมณีมีค่ะ So when the other people, the other cowherd men in Vrindavan, when they heard Nanda Maharaj was celebrating the birth of his son, they also became very happy. เวลาผู้คนเนี่ยเขาได้ข่าวว่านันดามหาราชเนี่ยกำลังจะเฉลิมฉลองพิธีลูกของเขาที่เขาได้รับลูกชายเนี่ยทุกคนก็รู้สึกยินดีด้วยกับเขานะคะ They wore nice turban on their head, and then they had also earrings and necklaces. This is the men, right? They had earrings and necklaces, and they wore nice garments with nice ornaments. แล้วก็ทุกคนนะคะก็ได้แต่งตัวอย่างดีได้ตกแต่งตัวนะคะใส่ตังหูที่ดีคาดผมที่ดีแล้วก็เครื่องประดับที่ดีเพื่อเป็นการแสดงถึงความยินดีในการมาที่งานด้วย And they brought some present to give to Mother Yashoda and Nanda Maharaj. แล้วก็ได้เตรียมนะคะของขวัญที่จะเอามาให้กับคุณแม่ยโชดาและก็นันดามหาราช And then the women also, the village ladies, the wives of all the cowherd men, they also decorated themselves very nicely with beautiful clothes and ornaments. แล้วก็พวกผู้หญิงเลี้ยงวัวนะคะที่อยู่แถวนั้นก็ได้มาร่วมพิธีด้วยนะคะก็ได้แต่งตัวอย่างดีนะคะเพื่อที่จะมาร่วมพิธีแสดงความยินดี And the women also, they put some fragrant, some scent, some perfume stuff on their bodies to smell nice, like women do. แล้วก็ผู้หญิงนะคะก็ได้ทาน้ำหอมนะคะใช้น้ำหอมกลิ่นหอม So all the gopis, these gopi ladies, they look very beautiful, and they came there to see Mother Yashoda's child. แล้วโกปีทั้งหลายเนี่ยก็ได้แต่งตัวมาอย่างดีและสวยงามมากนะคะเพื่อที่จะมาดูลูกของคุณแม่ยโชดา It described how the gopis, they all had beautiful bodies. They had very nice swollen breasts, and they had beautiful big hips. แล้วก็ได้อธิบายถึงความสง่างามของโกปีนะคะว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่มันสวยงามแล้วก็รูปร่างของเขานะคะเอวคอดแล้วก็สะโพกผาย And the necklaces, their necks were decorated with nice jewels, and their lips, they had also lipstick, different kinds of lipstick. แล้วก็บอกว่าคอนะคะก็ตกแต่งไปด้วย
สร้อยคออันสวยงามแล้วก็ปากของเขาหรือริมฝีปากของเขาเนี่ยก็ได้ทาลิปสติกต่างแต่ละสี And their eyes had different ointments on them also for decoration, and their hands had nice bangles of gold. แล้วก็ตาเนี่ยเขาก็ได้กรีดตาอย่างสวยใช่ไหมคะแล้วก็มือของเขาเนี่ยก็ตกแต่งไปด้วยกำไลข้อมือที่เป็นทอง And then when they would come to see Mother Yashoda, they would bless the child that, oh, may you live a long time and just protect us. แล้วก็เวลามาที่บ้านของคุณแม่ยโชดาใช่ไหมก็ให้พรเด็กน้อยบอกว่าขอให้เธอเนี่ยมีชีวิตอยู่ยาวๆแล้วก็ช่วยปกป้องพวกเราด้วย And they would sprinkle a mixture of yogurt and milk and water and turmeric powder. They would sprinkle it on everybody and on the baby and Mother Yashoda. แล้วเขาก็จะสาดน้ำนะคะสาดน้ำเหมือนน้ำมนต์นะคะที่เขาจะผสมด้วยน้ำเปล่าโยเกิร์ตแล้วก็ขมิ้นอย่างนี้นะคะรวมกันแล้วเขาก็จะสาดให้ทุกคนสาดให้เด็กด้วยแล้วก็ผู้คนที่มา So it was a very happy, everyone was very happy, very joyful, and they were playing beautiful music, and musicians were there playing music all the time. เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนมีความสุขมากนะคะทั้งเจ้าของงานแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานในวันนั้นแล้วก็นักดนตรีอะไรเงี้ยก็มีเสียงดนตรีบรรเลงบทเพลงไปอย่างดีเป็นบรรยากาศที่ดีมาก So when the gopis were throwing the mixture of yogurt and turmeric and milk, and then the cowherd men, they saw the women doing this, and they began to also throw yogurt and milk and ghee and butter and water everywhere. และหลังจากที่พวกโกปีใช่ไหมคะพวกเด็กผู้ชายเลี้ยงวัวเขาก็จะเห็นว่าเด็กหญิงเลี้ยงวัวพวกโกปีเนี่ยกำลังสาดน้ำที่ผสมด้วยนมขมิ้นโยเกิร์ตให้ทั่วทุกคนอยู่ใช่ไหมคะเขาก็จะทำบ้างเขาก็เลยไปเอานมโยเกิร์ตแล้วก็เนยมาผสมแล้วก็สาดใส่ทุกคนเช่นกัน So this way Nanda Maharaj saw everybody so happy, he also became very happy, and he was giving charity to everyone. นันดามหาราชนะคะหลังจากที่ได้เห็นความสุขของทุกคนเนี่ยนันดามหาราชตัวเองก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยนะคะแล้วตัวเองก็ยิ่งมีความสุขกับการให้ทานด้วย Right, he would give charity especially to the people who were singing, and some of the singers, they were singing the scriptures, they were singing the Upanishads and the Puranas. แล้วนันดามหาราชนะคะก็จะให้ทานไปเรื่อยๆนะคะแล้วเขาก็จะให้เหมือนให้ทานกับคนที่เป็นนักร้องด้วยนะคะบางคนเนี่ยก็จะร้องบทมนต์จากอุปนิชัดบ้างบางคนก็จะร้องจากพระเวทต่างๆนันดามหาราชก็ให้ทุกคน So when Nanda Maharaj heard them sing all these songs, he was very happy, very satisfied, and he would give charity. นันดามหาราชนะคะก็จะมีความสุขมากเวลาที่ได้ยินการสวดบทมนต์พระเวทของพวกพราหมณ์เหล่านี้ Sometimes he'd give cows in charity, sometimes he'd give ornaments, and sometimes he'd give clothes. การให้ทานของนันดามหาราชนะคะก็มีหลายอย่างบางครั้งเนี่ยท่านจะให้วัวเป็นทานบางครั้งจะให้เครื่องประดับบางครั้งจะให้เสื้อผ้า So we would think when we go to Vrindavan, we see the people in Vrindavan, we see, oh, the poor cowherd men, that they look so poor, you know, they live in the village and they just have this small house. We think, oh, they don't have much wealth. บางครั้งนะคะเวลาเราไปวรินดาวันแล้วเราเห็นนะเราก็จะเห็นคนเลี้ยงวัวอะไรอย่างนี้เราก็คิดว่าโอ้พวกเขาน่าจนมากเลยนะดูสิเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีใส่บ้านก็มีอยู่แบบไม่ค่อยดีทำไมเขาจนจังเราจะคิดแบบ But in the time of Lord Krishna 5,000 years ago, they were so wealthy. They had so much opulence. แต่ว่าความจริงแล้วนะคะตอนสมัยคริชนาเนี่ยเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วเนี่ยพวกเขานะคะ
รวยมากพวกเขาแบบว่าจะมีทรัพย์สมบัตินะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าดีๆใส่แบบนี้เยอะ We know Lord Balaram, he carries the plow. The plow is used to plow the field, to plant the crops. ครับตอนนั้นนะคะบาลารามเนี่ยเขาจะมีเหมือนมีอุปกรณ์อันหนึ่งนะคะซึ่งใช้ในการทำอะไรไม่แน่ใจ And Lord Krishna, he has the flute. He's playing the flute because the cowherd boy, they play the flute to attract the cows. แล้วเป็นเหมือนอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่บาลารามจะถือนะคะใช้เวลาแบบว่าใช้ในการดึงวัวอะไรอย่างเงี้ยส่วนคริชนาเนี่ยก็จะมีขุยของเขา So Krishna does Goraksha, he protects the cows, and Balaram does Krishi Raksha, he grows the crops. เพราะฉะนั้นหน้าที่นะคะของคริชนาเนี่ยก็คือเป็นผู้ดูแลรักษาวัวนะคะส่วนบาลารามเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้ที่เคลียร์เส้นทางให้วัวแบบนี้ไม่แน่ใจ So this is Vaishya, this is the work of the Vaishya. You see Krishna and Balaram appeared in the Vaishya family. เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นงานของVaishya หรือว่าพ่อค้าวานิช At least Nanda Maharaj's family was Vaishya. Vasudeva and Devaki, they were Kshatriya. นันดามาราชกับคุณแม่ยโชดาเนี่ยเป็นไวชยนะคะแล้วก็เดวกีเนี่ยเดวกีกับวาสุเดฟเนี่ยพวกเขาเป็นกษัตริย์ใน So for the Vaishya, their wealth is in having cows, and from the cows they get milk and yogurt and ghee and many other things. เพราะฉะนั้นสำหรับไวชยหรือว่าพ่อค้าวานิชนะคะสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะดูแลวัวนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาได้จากวัวเนี่ยเขาก็จะทำการค้าจากสิ่งเหล่านั้น And they had so much, they could give charity, they could give nice charity to people without any difficulty. แล้วก็เขาเนี่ยมีเยอะมากนะคะมีเยอะมากจนสามารถให้ทานได้เยอะมากโดยที่ตัวเขาจะไม่มีผลกระทบอะไร He gave them charity. He gave people whatever they wanted. He gave the brahmanas whatever they wanted. สามารถให้ทานได้แบบตามความต้องการของผู้ที่เขาต้องการนะคะอย่างเช่นพราหมณ์ต้องการอะไรก็ให้ได้หมด So these kind of festivals would take place whenever there was a birthday or a marriage. เพราะฉะนั้นพิธีการแบบนี้นะคะจะมีขึ้นเมื่อมีงานมงคลอย่างเช่นงานวันเกิดหรือว่างานแต่งงาน And Nanda Maharaj's purpose is he wants Krishna should be happy. He said, please bless my child, that my child will be happy. แต่ในสิ่งที่จุดมุ่งหมายที่นันดามาราชจัดขึ้นนะคะก็เพื่ออยากจะให้คริชนามีความสุขเพราะฉะนั้นก็ขอพรจากแขกผู้มาร่วมพิธีงานนี้นะคะว่าขอให้พรให้ลูกชายข้าเนี่ยมีความสุข And Nanda Maharaj he's a devotee of Vishnu, so he was worshipping Lord Vishnu, and he would pray to Lord Vishnu to protect this boy of mine. He didn't know this boy is the origin of Vishnu. เพราะฉะนั้นนันดามาราชเนี่ยเป็นสาวกของพระวิษณุนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะปรารถนาต่อพระวิษณุว่าขอให้ปกป้องคุ้มครองบุตรชายของตนด้วยซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าความจริงเนี่ยบุตรชายของตนนี่แหละเป็นพระวิษณุองค์เดียวกัน And Rohini, she's the mother of Balaram. So she was also there in the home of Nanda Maharaj. โรฮินีนะคะเป็นคุณแม่ของบาลารามก็อยู่บ้านเดียวกันกับคุณแม่She was there because Vasudeva was worried about her safety, so he thought it would be safer for her to stay there in the home of Nanda Maharaj, because Rohini is also a wife of Vasudeva. เพราะฉะนั้นวาสุเดฟเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงโรฮินีนะคะว่าจะมีภัยอันตรายเกิดขึ้นกับโรฮินีหรือเปล่าเลยให้อยู่บ้านหลังเดียวกันกับ
Nanda Maharaj. Oh, maybe big storm coming here. I may have difficulty with the connection. Anyway. Okay, so when they had the birth ceremony for Krishna, Nanda Maharaj also gave presents to Rohini, and he gave her new cloth and he gave her jewelry and everything. เพราะฉะนั้นตอนที่มีพิธีการให้ทานครั้งยิ่งใหญ่นี้ใช่ไหมคะมีคริชนาเนี่ยนันดามาราชเนี่ยก็ให้ทานเหมือนกับให้ของขวัญนะคะกับโรฮินีด้วยเช่นกันให้เสื้อผ้าให้เครื่องประดับ Yeah, because she's staying there under the care of Nanda Maharaj, so he takes care of her. He gave her nice cloth, and she could decorate herself, make herself look very nice. เพราะว่านางเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของนันดามาราชนะคะนันดามาราชก็เลยให้เหมือนเป็นให้ของขวัญนะคะให้เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับอย่างดี Of course, because Lord Krishna is the Supreme Lord, so when he takes birth, the goddess of fortune makes sure that everything is there, that there's no scarcity. เพราะฉะนั้นเพราะว่าองค์พระขวานเนี่ยทรงกำลังถือกำเนิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพระแม่ลักษมีเนี่ยก็จะดูแลความต้องการทุกทางนะคะให้อยู่ในรูปแบบของแบบว่าพร้อมในการต้อนรับพระองค์ When the Lord comes, when the Supreme Lord comes, then certainly Mother Lakshmi will provide everything for his needs. เพราะฉะนั้นตอนนี้พระองค์ถ้าตอนพระองค์ทรงจะมาปรากฏใช่ไหมคะพระแม่ลักษมีก็จะเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมหมดแล้ว So after the birth ceremony, then Nanda Maharaj decided he has to go to Mathura. และหลังจากพิธีการวันเกิดนี้เสร็จสิ้นลงใช่ไหมคะนันดามาราชเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่มัทุรา And he's going there to pay the tax to Kamsa. Because he's a Vaishya, he's doing some farming, he makes some money, so he has to pay tax to the government. He has to go to Mathura and give money to Kamsa. แล้วก็คำสัตย์นะคะก็ต้องเดินทางไปมัทุรานันดามาราชก็ต้องเดินทางไปมัทุราเพื่อที่จะจ่ายภาษีให้กับทางคำสัตย์เพราะว่านันดามาราชเนี่ยเป็นพ่อค้าวานิชใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีผลกำไรจากกิจกรรมของเขาดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายในส่วนที่เป็นภาษีเนี่ยให้กับคำสัตย์ So he asked all the cowherd men there to take care of Mother Yashoda and the new baby, and don't let anybody come and do any harm to them. เพราะฉะนั้นนามาราชเนี่ยก็จะบอกกับผู้คนนะคะในละแวกนั้นทุกคนเลยว่าช่วยดูแลคุณแม่ยโชดาด้วยแล้วก็บุตรที่เพิ่งเกิดใหม่นี้ด้วยก็จะฝากไว้กับเพื่อนบ้านนะคะบอกให้ช่วยกันดูแล So when Nanda Maharaj gets to Mathura, Vasudeva hears about it, and Vasudeva is very happy because they're very close friends. พอนันดามาราชนะคะได้ไปที่มัทุราเนี่ยปรากฏว่าวาสุเดฟเนี่ยก็ทราบข่าวเพราะวาสุเดฟทราบข่าวเนี่ยวาสุเดฟก็จะดีใจมากเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก Actually, they're like cousin brothers. ความจริงเนี่ยเขาเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ But one is a Vaishya, Nanda Maharaj is Vaishya, and Vasudeva is Kshatriya. แต่ว่าวันนาต่างกันนะคะคนหนึ่งเนี่ยเป็นไวชยนะคะนันดามาราชเป็นไวชยและวาสุเดฟเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ Because they have the same father, Surasena. แต่คุณพ่อเนี่ยคนเดียวกันคุณพ่อชื่อว่าสุรเสนา But Surasena married different women. One woman was a Kshatriya, one woman was from the Vaishya family. เพราะว่าสุรเสนานะคะสมรส2คนนะคะแต่งงาน2คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นจากไวชยนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นจากวรรณะของกษัตริย์นะคะหรือว่าคเชตรีย So Nanda Maharaj meets Vasudeva, and they're
they're very happy to be together. They embrace each other. Nanda Maharaj, he's a little older than Vasudeva, but he embraces Vasudeva. นันดามาราเพราะฉะนั้นสองคนนี้เวลาเจอกันนะคะก็ได้กอดกันแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอกันนะคะนันดามาราเนี่ยจะโตกว่าวาสุเดฟนิดนึงนะคะในอายุแต่ก็รักกันนะคะเป็นพี่น้องที่ดี So Vasudeva, he's congratulating Nanda Maharaj, though it's very nice, you got a child. After a long time, you could not get a child. Finally, you got the child. Very wonderful. เพราะฉะนั้นวาสุเดฟนะคะก็จะบอกกับนันดามาราชแสดงความยินดีด้วยบอกว่ายินดีด้วยนะนันดามาราชหลังจากที่เธอเนี่ยไม่ได้มีลูกมานานเลยเธอแบบรอคอยมาตั้งนานแล้วในที่สุดเธอก็ได้มีลูกแล้วดีใจด้วยนะได้ข่าวว่าได้ลูกชายด้วยเขาก็แสดงความยินดี Actually, both Balaram and Krishna were the sons of Vasudeva, but Nanda Maharaj doesn't know. ความจริงแล้วนะคะทั้งกฤษณาและก็บาลารามเนี่ยเป็นลูกของวาสุเดฟนะแต่ว่านันดามหาราชเนี่ยไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ Balaram was transferred from the womb of Devaki to the womb of Rohini. บาลารามเนี่ยถูกย้ายคันนะคะจากคันของเดวกีไปสู่คันของโรฮินี Both Devaki and Rohini were wives of Vasudeva. ทั้งโรฮินีแล้วก็เดวกีเนี่ยเป็นภรรยาของวาสุเดฟ But Yogamaya transferred Balaram from the womb of Devaki to the womb of Rohini. เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นการย้ายขันนะคะโดยพลังของโยกามายานะคะปิดบังตาโดยจากในคันของเดวกีนะคะไปในคันของโรฮินี Right? Kamsa had killed the first 6 children of Devaki. คัมสาเนี่ยได้สังหารเด็ก6 คนที่เกิดจากคันของเดวกี But when Balaram came and then he transferred to the womb of Rohini, they thought Balaram was a miscarriage. Nobody knew that he had taken birth. เพราะฉะนั้นบาลารามนะคะก็ตอนที่ถูกย้ายคันไปเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คิดว่าเป็นการแท้งนะคะเป็นการแท้งของเดวกี So Nanda Maharaj knew Balaram was the son of Vasudeva. เพราะฉะนั้นนันดามาราชนิ้ว Yeah, he did know. He didn't know. He did. He did know. He knew. นันดามาราชนะคะทราบว่าบาลารามเนี่ยเป็นลูกของวาสุเดฟ But he didn't know that Krishna was also Vasudeva's son. แต่ว่าไม่ทราบว่าคริชนาเนี่ยก็เป็นลูกของวาสุเดฟเช่นกัน So Vasudeva, he just wanted to make sure that this was secret, because if Kamsa would find out, then Kamsa would want to kill Krishna. อาจารย์ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความลับสุดยอดที่วาสุเดฟเนี่ยเก็บไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคำสัตย์รู้ว่าคริชนาเป็นลูกของวาสุเดฟเนี่ยเขาจะต้องสังหารแน่นอนเขาจะต้องฆ่าคริชนาแน่นอนเขาก็เลยพยายามปิดบังความลับตรงนี้ไว้ So Vasudeva was talking with Nanda Maharaj, and he told Nanda Maharaj, it's very lucky that you're old, but you could get a son, very rare. แต่เนี่ยวาสุเดฟก็บอกกับนันดามาราชว่าเธอเนี่ยโชคดีมากนะถึงแก่ขนาดนี้แต่เธอก็ยังแบบมีลูกได้แถมยังมีลูกชายอีกด้วยเธอโชคดีมาก And Vasudeva said, look at me. He said, Devaki had 6 sons, and Kamsa killed all of them. แล้วเขาก็จะบอกว่าดูฉันสิฉันเนี่ยมีลูกกับเดวกีเนี่ยเป็นผู้ชาย6 คนเลยนะแต่ก็โดนคำสาเนี่ยสังหารเรียบหมด He said, I was in the prison, but now somehow Kamsa has let me free. So it's like a new birth for me to come out of the prison. แล้วก็บอกว่าดูสิฉันน่ะโดนกักขังไว้ในคุกโดยคำสาปแต่ตอนนี้เนี่ยเขาให้ฉันอ
ออกมาจากคุกได้แล้วฉันเหมือนได้เกิดใหม่อีกรอบนึง Yes, and Vasudeva says, I'm very happy to see you again. I never thought I would see you again. แต่วาสุเดฟก็บอกว่าฉันดีใจมากเลยที่ได้เจอเธออีกรอบนึงโดยความจริงฉันไม่คิดด้วยซ้ำว่าฉันจะได้เจอเธออีกรอบนึง So Vasudeva is anxious about Krishna because he's worried for the safety of the baby Krishna. เพราะฉะนั้นวาสุเดฟเนี่ยความจริงก็คือเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงคริชนาอยากจะเป็นห่วงถึงเรื่องความปลอดภัยของคริชนา So Vasudeva was very pleased to meet Nanda Maharaj, and he tells Nanda Maharaj that he never expected that Krishna would live. เพราะฉะนั้นวาสุเดฟเนี่ยก็จะบอกกับนันดามาราชว่าเขาเนี่ยไม่คิดเลยว่าคริชนาเนี่ยจะรอด Because his other sons had been killed by Kamsa. เพราะว่าลูกคนอื่นๆเนี่ยโดนคำสาปสังหารหมด So he said, it's like a new birth for me. เพราะฉะนั้นเหมือนกับการได้เกิดใหม่ But Vasudeva, he sees everything philosophically. So he says to Nanda Maharaj, he said, it's very difficult to stay together. เพราะฉะนั้นวาสุเดฟนะคะเวลาเขาพูดอะไรเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นหลักปรัชญาแอบแฝงนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่ามันดูเหมือนเป็นการยากมากเลยที่จะต้องอยู่ด้วยกัน We have our family and relatives and children, but it's very hard for everyone to stay together. We all get separated in the course of time. เพราะฉะนั้นเราจะมีญาตินะคะญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยพอช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราต่างคนต่างก็จะเหินห่างกันไปนะคะมันยากที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปและอยู่ใกล้ชิดกันตลอด We all have our different karma which brings us together and then separates us. ต่างคนต่างก็มีกรรมนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้เจอกันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้แยกห่างจากกัน So while we're a family, live together, very nice, but as we grow up, after some time, everybody gets separated. เพราะฉะนั้นตอนเด็กนะคะเราอาจจะได้อยู่ด้วยกันหมดทุกคนอยู่ร่วมกันนะคะแต่พอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยเวลาเริ่มผ่านไปใช่ไหมคะเราก็จะมีชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เราต้องจากกันไป And Vasudeva had 8 sons, but he couldn't keep any of them. วาสุเดฟเนี่ยมีลูกทั้งหมด8คนแต่ก็ไม่มีใครเหลือเลยไม่เหลือใครเลย So this is how nature works. We have no control. We just have to surrender. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะซึ่งมันอยู่เหนือการควบคุมของเราสิ่งเราทำอะไรไม่ได้นะคะสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือการศีลลา So Vasudeva asked Nanda Maharaj, how is Vrindavan? Are all the animals happy there? เพราะฉะนั้นวาสุเดฟนะคะก็จะถามกับนันดามหาราชว่าบรินดาวันเป็นอย่างไรบ้างสัตว์ทุกชนิดเนี่ยเขามีความสุขดีไหมที่นั่น Because Nanda Maharaj, of course, has many cows. I think 900,000 cows. นันดามหาราชนะคะมีวัวเยอะมากมีวัว 900,000 ตัว And the cows need grass and water. If they don't get grass and water, they won't be happy. And if they're not happy, they won't give milk. เพราะฉะนั้นสิ่งที่วัวต้องการก็คือวัวต้องการหญ้าสดแล้วก็น้ำใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่ได้กินดีๆเนี่ยวัวก็จะไม่มีความสุขพอเขาไม่มีความสุขเนี่ยเขาก็จะไม่ให้นม And then Vasudeva also asked Nanda Maharaj, he said, what about where you are living? Are you living in a good place? Is it peaceful? Is it all right for you?
แล้วก็ถามถึงสถานที่ที่นันดามาราชอาศัยอยู่ด้วยนะคะถามว่าที่ที่เธออยู่เนี่ยดีไหมมันสงบดีไหมทุกอย่างมันสะดวกสบายดีใช่ไหม Because Vasudeva knew Kamsa is sending demons to try to kill the children. เพราะว่าสุเดฟรู้แล้วว่าคำสาเนี่ยพยายามจะส่งพวกมารไปเพื่อที่จะสังหารเด็ก So Vasudeva wants to make sure that Nanda Maharaj's home is safe and that Krishna won't get any danger. สิ่งที่วาสุเดฟถามเนี่ยก็เพื่อที่จะอยากรู้ว่าคริชนาเนี่ยได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแต่ว่าคำสาจะไปไม่ถึงใช่ไหม So actually Balaram, he didn't know that Vasudeva was his father. He thinks Nanda Maharaj was his father. แต่ว่าบาลารามเนี่ยไม่รู้นะคะแล้วก็คิดว่าไม่รู้ว่าวาสุเดฟเนี่ยเป็นคุณพ่อของตนนะคะคิดว่านันดามหาราชนั่นแหละเป็นพ่อของตน And now you have also Krishna there as your child. And so people will be thinking you have two boys. แสดงนี้วาสุเดฟก็จะบอกว่าตอนนี้เธอมีคริชนาอยู่ที่นั่นด้วยเพราะฉะนั้นผู้คนก็จะคิดกันว่าเธอเนี่ยมีลูกชาย2 คน So we hope you're taking nice care of them, keeping them clean and happy and out of danger, protect them from any danger. แล้วก็วาสุเดฟก็จะพูดต่อว่าฉันก็หวังว่าเธอจะดูแลลูกชายทั้งสองอย่างดีนะอย่าให้เขาเนี่ยเจอภัยอันตรายใดๆแล้วก็รักษาเขาให้ดี Just like we protect the cows, we have to protect also the children. เหมือนกันกับที่เราเนี่ยดูแลวัวแล้วก็ปกป้องกันวัวเนี่ยเราก็ต้องดูแลลูกเหมือนกันดูแลปกป้องพวกเขา And we have to protect the cows because they're just like people. They're just as important as the people. เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องดูแลวัวให้ดีเช่นกันเพราะวัวเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกับคนเหมือนกัน So Vasudeva encourages Nanda Maharaj to perform his religious duties. วาสุเดฟนะคะก็จะส่งเสริมนันดามหาราชให้คอยปฏิบัติตามหลักธรรมของพระเวทอยู่เสมอ Make sure the cows don't get any trouble, keep them safely and happy. จะบอกว่าให้ดูแลรักษาวัวให้ดีแล้วก็ให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข And the people also in the kingdom, they should be happy and taken care of. แล้วก็จะพูดถึงผู้คนที่อยู่ในการดูแลของเขาด้วยว่าจะต้องอยู่กันอย่างมีความสุข So Vasudeva felt very sorry he could not protect his sons. เพราะฉะนั้นวาสุเดฟนะคะก็จะบอกว่าขอโทษมากที่รู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้ปกป้องลูกของตน But Nanda Maharaj comforts him and says, I know you've had a hard time, this cruel king Kamsa has given you so much problem, he killed all your sons. แล้วก็นันดามาราก็จะปลอบใจนะคะบอกว่าฉันเข้าใจเธอคงอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากเพราะว่าคำสาเนี่ยเธอโดนคำสาปกันแกล้งอย่างแรงโดยที่แบบโดนสังหารลูกของเธอทุกคนเลย And then your last child was a daughter, and Kamsa could not kill her either, and she went to heaven. แล้วก็บอกว่าและลูกคนสุดท้ายของเธอเนี่ยเป็นบุตรสาวแล้วก็คำสาเนี่ยไม่สามารถสังหารเขาได้แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับไปโลกสวรรค์ But Nanda Maharaj tells Vasudeva, don't worry, what happened, it's not your fault, just control your mind and be detached. แล้วก็นันดามาราก็จะบอกว่าเธอไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะที่มันเกิดขึ้นมันก็ได้กำหนดมาแล้วว่าต้องเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็เลยเกิดขึ้นเธอก็พยายามไม่ต้องยึดติดแล้วก็ควบคุมจิตใจของเธอให้ได้
So then Vasudeva tells Nanda Maharaj that I think, it's time you should go back to Vrindavan. If you've paid the taxes, then better you go back now, because there may always be some danger there. แล้วก็วาสุเดฟนะคะก็จะบอกนันดามาราชว่าฉันคิดว่าเธอรีบกลับไปที่นั่นดีกว่าเพราะหลังจากถ้าเกิดว่าเธอจ่ายภาษีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอรีบกลับไปเลยเพราะว่าอาจจะมีภัยอันตรายที่นั่นก็อาจเป็นได้ So Vasudeva, he's staying in Mathura, but Nanda Maharaj, he goes back to Gokul, and he goes back with the cowherd man. They paid their taxes in Mathura, and then they went back to Gokul. They returned to their home. วาสุเดฟนะคะก็จะอาศัยอยู่ที่มัทุราแต่ว่านันดามาราชเนี่ยจะอยู่ที่โกกุนะคะหลังจากทำธุระเสร็จเนี่ยก็ได้พาวัวแล้วก็เด็กเลี้ยงวัวที่มาด้วยกับท่านเนี่ยเดินทางกลับโกกุ So next time we will hear about how Krishna kills Putana, the demon. เพราะฉะนั้นคลาสต่อไปนะคะเราก็จะฟังเรื่องตอนที่คริชนาเนี่ยสังหารปูตนะ Are there any questions? มีคำถามอะไรไหมคะใครมีคำถามอะไรถามได้ Hare Krishna Any question? No? Okay, Guru Maharaj, actually I got one question from Vishnu Bhakti Mataji. He was asking about when the transformation happened from the womb of Devaki to the womb of Rohini. During that time, Devaki and Nanda Maharaj Devaki and Nanda Maharaj is in the jail. Then how can people are not surprised to know that how can Rohini get pregnant when husband is not with her? Well, she was already pregnant, first of all, before Vasudeva went to the prison. คำตอบก็คืออันนี้เป็นคำถามของวิชณุบักติมาตจีนะคะเขาถามว่าแล้วตอนเกิดการย้ายคันของเดวกีไปที่คันของโรฮินีเนี่ยค่ะผู้คนไม่สงสัยกันหรอว่าทำไมพ่ออยู่ในคุกแล้วเขาท้องได้ไงนะคะบุญมาตอบว่าความจริงเนี่ยโรฮินีเนี่ยท้องก่อนที่คุณพ่อเนี่ยจะโดนเข้าคุก So the first child was just miscarriage, and Balaram entered the womb. ก็โรฮินีก่อนหน้านี้ก็มีลูกอีกคนหนึ่งนะคะแต่ว่าลูกคนนั้นเนี่ยก็แท้งไปแล้วก็ลูกคนที่สองหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นบาลารา Vasudeva has many wives actually. He has about 16 wives. วาสุเดฟนะคะมีภรรยาเยอะมากนะคะประมาณ16 คน But we hear about Rohini and Devaki. We don't hear about the others. แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะเรื่องราวที่เราจะได้ยินเนี่ยเราก็จะได้ยินของโรฮินีกับเดวกีส่วนใหญ่ And because he's a Kshatriya, so he has a lot of opulence, so he can maintain many women. เพราะเขาเนี่ยเป็นกษัตริยะนะคะหรือว่าเป็นกษัตริย์เพราะฉะนั้นกษัตริย์เนี่ยสามารถมีภรรยาได้หลายคนถ้าเขาดูแลได้ทั่วถึง Okay, good. Thank you. Any other question? มีใครมีคำถามไหมคะสามารถถามได้นะคะอัญจนา
จะให้ถามให้นะคะว่า ค่ะ ถ้าไม่รู้ไม่ใช่แบบพ่อแม่ของกฤษณาเนี่ยนะตอนที่อยู่ในคุกอ่ะท่านไม่รู้เลยใช่ไหมว่ากฤษณาเป็นลูกของท่านตอนที่เอาไปที่ไอ้นั่นน่ะโกคุลอ่ะ หมายถึงวาสุเดฟกับเดวกีไม่รู้เหรอคะ ใช่ไม่รู้ใช่ไหมว่ากฤษณาเป็นลูกของท่าน her Divyani Mataji question is did Vasudev and Devaki know that Krishna is their child? Yes. รู้ค่ะ Krishna. รู้ค่ะวาสุเดฟและเดวกีรู้ว่าคริชนาเป็นบุตรของตน Krishna had appeared as their child in the prison house, right? เพราะว่าตอนคริชนาประสูติคริชนาเนี่ยเกิดที่คุกใช่ไหมคะตอนคริชนาเกิดที่คุกเนี่ยคริชนาปรากฏให้ทั้งคู่รู้แล้วว่าเป็นพระองค์ And he appeared in four-armed form, very beautiful, all decorated with jewelry, everything. แล้วก็ตอนแรกที่ท่านปรากฏเนี่ยท่านปรากฏในรูปของพระวิษณุก่อนนะคะพระวิษณุสี่ก่อนตอนนั้นเนี่ยท่านก็ตกแต่งก็มาในรูปแบบเต็มนะคะจัดเต็มก็คือมีทั้งมงกุฎมีเครื่องประดับทุกอย่างอุปกรณ์พร้อม So Krishna appeared in that form just to convince them, so that they knew that he was coming as their child. คริชนาเนี่ยปรากฏให้พวกเขาเห็นเพื่อที่จะให้พวกเขามั่นใจนะคะว่าคริชนาเนี่ยพระองค์ทรงเสด็จลงมาแล้วนะให้เขาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวล ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much มาจากนวัตนะ Hare Krishna. Okay, so no more questions, right? Archana? Yes, Gurudev, I think so. So we'll finish here tonight. Okay, Gurudev. Thank you Thank very you very much much, Guru for Maharaj. your translation. His Holiness V.V. Narasimha Swami Maharaj ki. Yes. Go back to Vrinda ki. Srila Prabhupada ki. Gaur Premanande.